ฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปไหนอ่ะเอาลูกชิ้นไม้หนึ่งนะลุง นี่ครับ เงินทอน ครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปไหนอ่ะมีอะไรช่วยไหมครับ ขอบคุณค่ะ